จะมากินที่นี่นะครับเรือนแลเลแวะทานข้าวก่อนกลับนะครับบรรยากาศใช้ได้ข้างเป็นป่าชายเลนตรงนั้นป่ะนั่งนี่กาใช่ได้เฮ้ย
ลูกไอเดียนะทำไมล่ะมาป้ามาครับผมว่าไงนะไอเดียงงเลยยะลูกน้ำลูกนะย่าลองหล่นนะใช่มีเรือด้วยเห็นไหมลูกไปต่อไหมมาเดียมาชอบไหมมาจ้าไปจับมือป๊าไว้ห้ามปล่อยถ้าปล่อยป๊าจะไม่ให้เดินเลยนะแป๊บนึงลูกโอ้ไม่เจ็บไปกลับดีกว่าไม่มีอะไรหรอกไปเดินกลับไป
คนมากินเยอะแยะเลยแต่ลองหมาเนี่ยมีหมาอยู่1 ตัวไปต่อไม่ต้องดูไม่ต้องดูมันไปเข้าร้านเขาเดินได้ไหมไอ้ยา